บรรยากาศยามเช้าช่วงเช้าครับเช้ามีทะเลหมอกหน้าฝนนะครับทะเลหมอกยามเช้านะครับทะเลหมอกยามเช้านะครับที่ดอยนาอูรุโจนะครับนี่เป็นบรรยากาศช่วงเช้านะครับด้านนี้จะเป็นด้านทิศตะวันออกนะครับมีทะเลหมอกสวยงามมากนะครับยามเช้าจะมีทะเลหมอกที่สวยงามมากนะครับชมทะเลหมอกยามเช้านะครับที่ดอยนาอุรุโจซึ่งช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนแต่บรรยากาศดีมากนะครับพอดีช่วงนี้ฝนไม่ตกแต่ว่าก็มีทะเลหมอกช่วงเช้าทะเลหมอกที่สวยงามมากนะครับเป็นบรรยากาศยามเช้านะครับที่ดอยแห่งนี้มีอากาศดีมากนะครับช่วงนี้ก็7 โมงแล้วนะครับแต่ทะเลหมอกก็ยังไม่หายนะครับ
วยงามจริงๆครับ